วานะครับขวานะครับขวานะครับโอ้ขวานะฮะขึ้นนะฮะขึ้นนะฮะขึ้นนะฮะโอ้โอ้ดูดิเนี่ย ผมเองฮะบังคับ พี่ยองบังคับอยู่ครับผมก็นึกว่ามันเป็นออโต้ไพลอต เปล่าฮะ ว่ากันว่าในวงการนักเล่นเครื่องบินบังคับ RC หรือ Radio Control ครับต้องยกให้เดอะหยองหรือเมธีสมบูรณ์ประสิทธิ์นักประดิษฐ์เครื่องบินบังคับที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศว่าเขาเจ๋งไม่เป็นสองรองใครที่มาจากของเล่นที่รักในวัยเด็กครับสู่การเป็นนักประดิษฐ์เครื่องบินจำลองรวมทั้งเครื่องบินโมเดลที่ฝีมือระดับเทพไปคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดในเวทีระดับโลกมานับต่อนับหลายคนเห็นแล้วก็ต้องทึ่งว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีปีกแล้วมันจะบินได้ยังไงมันเป็นปีกอันน้อยแล้วก็แบบว่าแทบจะไม่มีปีกเลยอย่างนี้มันบินได้ยังไงอ่ะพี่มันก็หลักการคล้ายโดรนก็คือไอ้ตัวนี้ก็คือปีกครับแต่ปีกมันหมุนนะครับมันหมุนแล้วหมุนด้วยความเร็วสูงพอความเร็วสูงก็เกิดแรงยกที่จะยกตัวยานพวกนี้ขึ้นอันนี้คุณนาวสังเกตว่ามันจะมีแค่2ใบพัดใช่ครับนี่ฮะนั้นมัน4ใบพัดผู้ชมมีแค่นี้นะแค่นี้2ใบพัดนะเพราะฉะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าเราต้องออกแบบให้มีกลไกครับกลไกในการปรับทิศทางเพื่อให้มันทรงตัวอยู่ได้ซึ่งตรงนี้เราต้องคิดแล้วก็ทดลองมันไม่ใช่แค่เป็นรูปร่างของเครื่องบินใช่ครับมันเป็นรูปร่างแปลกอย่างตัวนี้คือเป็นตัวอะไรมีชื่อไหมฮะหรือว่ายังไงเช็คบอยหรือว่าไอตัวเขย่าหัวเราเรียกกันเล่นๆเพราะหัวมันเนี่ยมันจะโยกได้ใช่แล้วก็เป็นเด็กขี่ไม้กวาดครับผมลมแรงมากลมแรงครับลมแรงข้างบนเป็นไงลมเย็นไหมไม่เย็นเหรอ ร้อนเหรอมือของหุ่นนะครับก็ขยับได้เหมือนกันนะฮะเหมือนคนเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับก็มีลูกเล่นอย่างนี้แหละครับฝรั่งหรือว่าทั่วโลกนะครับเขาเลยชอบนะเพราะมีกิมมิคแบบนี้นะครับนี่ฮะสายหัวแล้วก็ประงกหัวได้นะครับผมพี่หยองเนี่ยเขาก็ใส่ดีเทลใส่รายละเอียดลงไปนะครับให้เป็นลูกเล่นแล้วก็ให้สนุกสนานกันด้วยสิ่งที่ทำให้โมเดลจำลองและเครื่องบินบังคับของเดอะหยองแตกต่างจากที่อื่นจนกลายเป็นที่ต้องการของคนไทยและต่างประเทศก็คือของทุกชิ้นมีความสมจริงบวกกับความน่ารักผสมกับความคิดสร้างสรรค์ที่พี่หยองใส่ลูกเล่นพิเศษเข้าไปในเครื่องบินบังคับแต่ละรุ่นครับพี่เอาไอเดียมาจากไหนฮะตรงนี้ก็จากสิ่งของรอบตัวด้วยจากในอินเทอร์เน็ตมันอยู่ที่เราเอาไอเดียของเราเนี่ยยกตัวอย่างตัวบัฟฟาโลที่เคยทำออกมาแล้วดังจนในอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วก็ต้องทึ่งจริงๆครับแหมกับไอเดียแปลกพิสดารการสร้างวัตถุบินได้แบบที่ไม่มีใครเขาทำกันแต่พี่หยองสร้างสรรค์คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาโดยใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์บวกกับความซุกซนเหนือจินตนาการจนกลายเป็นนักสร้างเครื่องบินบังคับที่ทุกคนต้องติดตามผลงานว่าเดอะหยองจะออกคอลเลคชันอะไรมาใหม่ๆครับซึ่งล่าสุดก็เป็นกระสือสาวที่มีลูกเล่นแสงไฟไส้บินไปมาแหมผมว่าเป็นกระสือที่ดูจะน่ารักมากกว่าน่ากลัวนะครับเนี่ยก็ด้วยความชอบส่วนตัวตั้งแต่เราอ่านหนังสือเป็นเราก็เห็นภาพของอากาศยานภาพของยานอวกาศหรือเครื่องบินเราก็เริ่มชอบแล้วก็พยายามหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามหาสิ่งของรอบๆตัวมาประดิษฐ์ผมก็ทำไว้เล่นๆของผมเองด้วยแล้วก็ไปรับจ้างเขาทำด้วยแต่ปรากฏว่าปีนั้นเนี่ยมันมีปีที่เขาประกวดกันที่สิงคโปร์ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยไอ้เครื่องบินของผมที่ทำไว้เล่นๆนี่แหละยกไปถึงปุ๊บเขาบอกว่า you take trophy go home จบเลยครับเขาไม่เอารางวัลไปเลยคือเป็นเครื่องบินขนส่งลำเลียงที่มีประจำการอยู่ในกองบินตำรวจเราเนี่ยนะครับปัจจุบันยังประจำการอยู่ครับโหเรียกว่าออเดอร์นี่เพียบเลยก็เรื่อยๆส่งออกต่างประเทศก็มีส่งไปที่ไหนบ้างฮะก็มีฟิลิปปินส์มีโปแลนด์อเมริกาก็มีทางสิงคโปร์ก็มีภายในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่เป็นเหมือนกองบัญชาการอันยิ่งใหญ่ของพี่หยองครับในนี้มีทุกกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่การเขียนแบบขึ้นโครงสร้างประกอบชิ้นส่วนต่างๆทุกอย่างทุกชิ้นนี่ทำด้วยมือล้วนๆฝีมือจัดได้ว่าน่าทึ่งแต่ละแบบมีหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ
สำหรับใครที่สนใจนะ ติดต่อไปกับพี่เดหยองได้เลยนะครับ ได้ เพราะว่าการันตีแน่นอนว่าโอ้โหเขาระดับโลกแน่นอน ครับ นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ได้ครับ ที่มาเปิดประสบการณ์ให้ผมได้บินเครื่องบินบังคับแบบนี้ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไทยทึ่งว้าวไทยแลนด์